ทุกคนวันนี้ที่เรารอคอยมาถึงแล้วลูกชายของเราได้ผู้หญิงแล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ดูก่อนหน้านี้นะคะจะบอกว่าใช้เวลาตามหาน้องนานมากทุกคนตั้งแต่ตอนลูกชายเรียนปี1วันแรกจนตอนนี้ลูกชายเรียนจบแล้วมาเป็นคุณหมอเลเวล10แล้วทุกคนกว่าเราจะเจอเนื้อคู่ให้ลูกอะแต่ก่อนที่จะพาไปเจอสาวสวยคนนี้นะทุกคนพีจะพาทุกคนย้อนกลับไปช่วงก่อนหน้านี้ก่อนนะคะเพราะว่าคลิปล่าสุดเรายังไม่มีการจบการศึกษาของเคเดนเลยนะคะพีก็เลยจะพาทุกคนไปดูว่าช่วงจบการศึกษาเป็นยังไงค่ะไปแล้วไปเข้าเรียนเตรียมตัวมาไม่มากพอเอ้าไม่มากพออะไรแปลว่านี่เกรดไม่ดีแน่เลยเฮ้ยได้ A บวกเฉยโอ้ยแต่ผลการเรียนเฉลี่ยเป็น B บวกอยู่ดีไม่ถึง A ลบหรอนี่สำเร็จการศึกษา 10:21ที่นี่เหรอเราไม่น่าจะรับปริญญาที่นี่นะพีว่าบักเฮ้ยรับปริญญาอยู่ไหน และอีเวนต์หายไปเรียบร้อยอีเวนต์หายเราต้องเลือกถ้าเราอยากรับปริญญาเราต้องไปเรียนใหม่หมดทั้งเทอมอะได้เกรด A บวกแล้วใครจะไปเรียนใหม่พี่ขอโทษทุกคนนะคะที่พี่เลือกมาเล่นเกมในวันที่มีอัปเดตเกมนะคะพี่ขอโทษจริงๆสำเร็จการศึกษาแล้วต่อไปเข้าสู่อาชีพของเรามีเงินอยู่แค่400อยู่ไม่ได้สักที่ไงเดี๋ยว400มันจะไปอยู่ไหนได้แปลว่าเราต้องหาโฮสต์เราจะไปอยู่โฮสต์คนที่จะเป็นโฮสต์ให้เราได้เขาจะต้องเป็นคนรวยไม่ใช่อิกนาซิโอปะเงินทุนเหลือฮะไม่ได้เหลือ400เหรอก็เนี่ย400แต่พอย้ายเข้าดันมีเยอะเอาเป็นว่าเราอยู่กับอิกนาซิโอไปก่อนจบการศึกษาอย่างสวยงามอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะแล้วเราก็ได้พาเคเดนเข้างานรับปริญญาโยนหมวกกันเฮฮาสนุกสนานอย่างที่ได้เห็นเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นด้วยความที่เรามีเงินทุนอยู่แค่400เราก็เลยไปขออาศัยอยู่บ้านของเพื่อนสนิทของเราคนหนึ่งนะคะชื่อว่าอิกนาซิโอซึ่งเขารวยมากแล้วก็อยู่กับน้องหมา2ตัวแล้วก็น้องแมว1ตัวค่ะแล้วพีก็มีกฎนะคะในการมาเล่นบ้านอิกนาซิโอนะคะก็คือเราจะไม่ไปควบคุมตัวอิกนาซิโอเจ้าของบ้านเลยนะคะจะปล่อยเขาอิสระให้เขาควบคุมตัวเองไปเลยนะคะเราจะเล่นแค่เคเดนคนเดียวเท่านั้นส่วนในส่วนของน้องหมาและน้องแมวพีจะไม่ก้าวไก่ในเรื่องของการอบรมสั่งสอนน้องๆนะคะไม่ว่าน้องๆจะทำอะไรจะปล่อยให้อิกนาซิโอเป็นคนสอนหมดเลยส่วนตัวเคเดนจะช่วยพวกเก็บอึเก็บฉี่พาไปเดินเล่นหรือว่าอาบน้ำนะคะเพราะว่าถือเป็นงานบ้านที่ต้องช่วยเจ้าของบ้านอยู่แล้วนะคะแต่ว่าสุดท้ายทุกคนพีจำเป็นจะต้องขออนุญาตช่วยอบรมสั่งสอนน้องๆเพราะว่าอิกนาซิโอตัวเจ้าของบ้านนะคะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับน้องๆเลยคือเขาไม่สั่งสอนกันเลยทุกคนแล้วมันก็กลายเป็นว่าน้องๆนะคะทั้งเล่นในแอ่งน้ำกินน้ำสกปรกค้นถังขยะแล้วก็ทำลายเฟอร์นิเจอร์พี่จำเป็นจะต้องเข้ามาช่วยจริงๆเพราะว่าน้องๆน่าสงสารมากๆเลยแล้วก็ในส่วนของเงินนะคะจะเบสไว้เลยว่า 20,000 เป็นของอิกนาซิโอนะคะแล้วจากนั้นรายได้ที่เพิ่มจากนั้นจะเป็นของเคเดนเราจะเริ่มเก็บเงินนะคะแล้วจากนั้นเราก็จะย้ายไปอยู่คอนโดเป็นหนุ่มโสดอยู่คอนโดคนเดียวค่ะอยู่บ้านอิกนาซิโอมาก็หลายวันนะทุกคนกว่าพีจะสังเกตว่าวันนี้ฟรอนต์เด็กของเรานะคะหน้าตาเปลี่ยนไปนะคะจริงๆไม่ติดอะไรเลยติดทรงผมอย่างเดียวนะคะชื่อก็เพราะนะคะน้องแคทเธอรีนโนแลนชื่อเพราะมากหน้าตาก็โอเคเลยนะคะติดแค่ทรงผมอย่างเดียวพีก็เลยคิดว่าคนนี้แหละใช่เลยเราไปโมน้องแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะทุกคนมีแค่ปรับสีผิวแล้วก็ปรับรูปหน้านิดหน่อยนะคะแล้วก็หลักๆเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนการแต่งหน้านิดนึงแอบบีบพุงให้น้องแบนราบนะคะแล้วก็เสริมขนาดหน้าอกให้น้องใช้พรีเซตบอดี้นะคะให้หน้าอกดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นจริงๆการใช้สูตร Full Edit Mode นะคะก็ถือเป็นการโกงอย่างหนึ่งนะแอบรู้สึกผิดนิดนึงแต่ว่าทุกคนดูเทรดน้องก่อนมันหยุดแค่ที่รูปร่างหน้าตาไม่ได้จริงๆคือทุกคนเห็นไหมน้องไม่ชอบการมีพันธะน้องไม่อยากแต่งงานทุกคนแต่มันไม่ได้เพราะว่าเราต้องการหาเนื้อคู่ให้ลูกชายนะคะเราจะสร้างวงตระกูลไปด้วยกันพี่ก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเทรดตัวนี้ของน้องทิ้งนะคะก็เลยขออนุญาตเปลี่ยน
ลี่ยนเป็นตัวนี้นะ practice makes perfect ทีนี้น้องก็จะกลายเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะคะแต่ว่าติดอีกแล้วทุกคนเรื่องความชอบไม่ชอบของน้องเห็นไหมน้องไม่ชอบคนขยันหมั่นเพียรพี่คิดว่าตรงนี้มันทับเคเดนนะเพราะว่าเคเดนเป็นคนแอคทีฟพี่ก็เลยคิดว่าถ้าเขามีนิสัยไม่ชอบเรื่องนี้เขาสองคนเข้ากันไม่ได้แน่ๆก็เลยขออนุญาตเปลี่ยนความชอบไม่ชอบน้องด้วยนะคะส่วนฝั่งของเคเดนนะคะก่อนจะเริ่มเจอน้องแคทเธอรีนเคเดนยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์อยู่นะคะแล้วก็ยังมีหนี้การเรียนอยู่ด้วยที่ยังต้องคอยผ่อนไปด้วยค่ะกับเรื่องของค่าไฟนะคะที่ช่วยอิกนาซิโอจ่ายช่วงนี้ก็แอบลำบากลำบนแล้วก็สมบุกสมบันนิดนึงแล้วพอเจอน้องแคทเธอรีนพีก็ให้เคเดนไปทำความรู้จักทันทีเลยซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองคนเข้ากันได้ดีด้วยความที่ไปปรับนิสัยน้องมาแล้วนะหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปทำงานก่อนนะคะเพราะว่างานต้องมาก่อนและนอกจากเรื่องที่เจอน้องแคทเธอรีนแล้วเนี่ยวันนี้ยังมีเรื่องดีๆอีกเรื่องนึงนะทุกคนคือหลังจากที่จบงานแล้วเคเดนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นศัลยแพทย์แล้วนะคะกลับมาถึงบ้านทำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะก็ให้เคเดนโทรจีบสาวสักหนึ่งกรุบกริบแต่ใครจะไปคิดว่าหลังจากวางสายแล้วเจ้าสาวคนสวยของเรานะคะเขาจะชวนลูกชายของเราไปเที่ยวต่อนะทุกคนแล้วเราจะปฏิเสธโอกาสดีอย่างนี้ได้ยังไงและนี่ก็คือซีนเริ่มคลิปของเราที่ทุกคนได้เห็นไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะน้องแคทเธอรีนพาเรามาเที่ยววังสุดหลอนนะคะไม่มีอะไรให้ทำเลยนอกจากเดินดูนู่นนั่นนี่อย่างเดียวพี่ก็เลยให้ทั้งสองคนได้พูดคุยแล้วก็ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะคะแล้วก็มีหยอดมุกจีบกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเอาแค่พอกรุบกริบไม่ให้รู้สึกอึดอัดจนเกินไปนะคะแล้วจากนั้นก็ต้องขอตัวแยกย้ายกลับบ้านก่อนเพราะว่าเคเดนง่วงนอนมากๆแล้วเช้าวันถัดมาน้องแคทเธอรีนยังมาทำงานเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าวันนี้ได้แค่ทักทายกันนะคะแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานเพราะว่าเรามีเป้าหมายใหม่ให้เคเดนแล้วนะคะนั่นก็คือรีบเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะเราก็จะเป็นเลเวลสุดท้ายของอาชีพหมอแล้วเราก็จะปลดหนี้ให้หมดแล้วเราก็จะย้ายไปอยู่คอนโดค่ะต่อไปเราก็จะได้ชวนน้องแคทเธอรีนมาบ้านได้บ่อยๆนะคะทุกคนเท้าเหยียบเข้าบ้านได้แค่ก้าวเดียวน้องแคทเธอรีนมาชวนไปเที่ยวอีกแล้วคือเคเดนเหนื่อยมากนะคะแต่เราต้องสู้นะทุกคนเพื่อความรักของลูกชายเราแต่ยังไงอีกก็ไม่รู้เพิ่งมาถึงได้แป๊บเดียวอยู่น้องแคทเธอรีนก็กลับบ้านไปเฉยเลยแล้วก็ชวนเราไปบ้านน้องแทนโอ้ my god ที่มันเป็นแผนอะไรดีมาถึงบ้านสาวปุ๊บก็สร้างความประทับใจเลยนะคะทุกคนคือจะให้เคเดนเข้าห้องน้ำเฉยๆแต่ว่าดันไปกดอาบน้ำด้วยไปกดอาบน้ำในบ้านของน้องเลยนะก็คือน้องแคทเธอรีนไม่โอเคนะคะน้องเดินเข้ามาเตือนถึงในห้องน้ำขอโทษจริงๆค่ะกดผิดเฉยๆขอโทษค่ะสุดท้ายในค่ำคืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็ต้องขอตัวกลับนะคะเพราะว่าลูกชายเราใกล้ตุยแล้วหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ช่วงวันหยุดของเคเดนนะคะได้พักผ่อนกันนิดนึงก็เลยให้เคเดนช่วยดูแลน้องหมาน้องแมวนะคะพาน้องหมาไปอาบน้ำแล้วก็เรียกน้องหมากินข้าวไม่แน่ใจว่าทำไมน้องๆถึงหาชามข้าวตัวเองไม่เจอนะแล้วก็ชวนน้องแคทเธอรีนมาเที่ยวบ้านน้องมาด้วยความอารมณ์ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าจริงๆตอนเช้าเนี่ยน้องมาชวนเราไปรอบนึงแล้วแต่เราปฏิเสธนะคะเพราะว่าเราต้องดูแลน้องหมาน้องแมวก่อนตอนนี้ก็เลยได้เวลาถ่ายโทษค่ะแล้วก็ต้องให้เคเดนเดินหน้าจีบสักหน่อยเชิญสาวมาถึงบ้านก็ไม่วายสร้างความประทับใจอีกแล้วนะคะน้องแมวของเราจัดการต้อนรับสาวของเราไป1 กรบมาถ่ายโทษด้วยการทำอาหารให้สาวกินดีกว่านะคะวันนี้เป็นเมนูง่ายๆแซลมอนอบสมุนไพรนะคะแต่ขณะที่ทำอาหารน้องหมาก็มากวนไม่หยุดเลยนะคะน้องเหงาอยากให้เล่นด้วยนะคะน่าสงสารมากทำยังไงดีน้องแคทเธอรีนก็ชวนมาแล้วแต่ว่าน้องหมาก็น่าสงสารสุดท้ายก็ตัดสินใจเลือกน้องหมานะคะแต่ว่าไม่รู้จิตใจตรงกันหรืออะไรน้องแคทเธอรีนก็เดินกลับบ้านไปเฉยๆเหมือนกันกลับบ้านไปเฉยๆอีกแล้วนะคะแต่ก็ถือว่าความต้องการตรงกันนะคะรอบนี้เพราะงั้นเราก็เลยให้เคเดนพาน้องหมาไปเดินเล่นก่อนนะหลังจากนั้นเราก็กลับมาทำงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะชีวิตเริ่มเข้าสู่รูปเดิมๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะคะทำงานเก็บเงินแล้วก็เดินหน้าจีบน้องแคทเธอรีนแบบเต็มตัวเลยค่ะและดูเหมือนว่าการเงินของเราจะโอเคแล้วนะคะน่าจะได้เวลา move out แล้วค่ะทิ้ง 20,000 ไว้ให้อิกนาซิโอนะคะแล้วส่วนที่เหลือเราก็พาตัวเองออกมาได้เลยคอนโดเดียวที่พีเริ่มต้นทุกครั้งที่เล่นนะคะก็คือที่นี่เลยนะคะพีแอบไปไล่เจ้าของเดิมออกจากห้องเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ห้องก็เป็นของเราคนเดียวแล้ว
มาถึงก็ขอรีโนเวทห้องกันเลยนะคะพี่ชอบห้องแบบแบ่งสัดส่วนชัดเจนนะก็เลยจะทำเป็นซุ้มทางเข้าด้านหน้านิดนึงนะคะแล้วก็เปิดมาจะเจอเป็นห้องนั่งเล่นเป็นห้องแรกนะคะแล้วก็ทางขวามือจะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำสำหรับแขกส่วนทางซ้ายมือจะเป็นโซนส่วนตัวของเคเดนนะคะก็จะเป็นห้องนอนแล้วก็เป็นห้องน้ำส่วนตัวแต่ว่าทุกคนเรามีงบจำกัดอยู่แค่19,000นิดๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างตามงบที่มีไปก่อนนะได้เท่าไหนได้เท่านั้นนะทุกคนและนี่ก็คือโฉมหน้าห้องใหม่ของเรานะคะยังไม่เสร็จดีหรอกแต่ว่ามีทุกอย่างที่จำเป็นแล้วที่เราต้องหยุดลงแค่นี้ก่อนเพราะว่าเงินเราเหลืออยู่แค่300นิดๆแล้วทุกคนเดี๋ยวให้เคเดนนอนหลับพักผ่อนแล้วก็ให้เขาไปหาเงินมาให้เราทำบ้านเพิ่มกันก่อนนะแต่ลืมไปว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะแล้วก็แต่เช้าเลยน้องแคทเธอรีนโทรมานะคะปรึกษาเรื่องอยากจะเป็นเพื่อนกับคนคนนึงนะคะเราก็ให้คำปรึกษาไปไม่รู้ว่าจริงๆโทรมาเนี่ยแค่อยากปรึกษาหรือเปล่านะแล้วก็ลืมไปเลยนะคะว่าพอเราย้ายบ้านเข้ามาใหม่เนี่ยเพื่อนบ้านจะมาต้อนรับเราด้วยนะทุกคนแต่พี่ๆเหลือบเห็นว่าห้องรับแขกนะคะไม่ถูกใจเท่าไหร่พี่ๆเลยแอบขอย้ายมุมนิดนึงก่อนต้อนรับเพื่อนบ้านนะคือรู้สึกว่ามันหันหลังให้กระจกอยู่นะคะพี่ๆก็เลยเปลี่ยนจากหันหลังนะคะเป็นหันข้างแทนทีนี้เราก็จะทั้งดูทีวีแล้วก็ดูวิวได้นะทีนี้ก็ได้เวลาต้อนรับเพื่อนบ้านกันแล้วนะคะเพื่อนบ้านเอาเค้กมาฝากเหมือนเดิมเค้กที่เราจำได้ว่าซิมเรากินทุกครั้งไม่เคยถูกใจสักครั้งนะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆก็เลยให้เคเดนทำอาหารเพิ่มเองนะแล้วก็เราค่อยแอบเอาเค้กไปทิ้งแบบเนียนๆนะคะไม่ให้เพื่อนบ้านเสียใจค่ะแต่ขออีกนิดนึงได้ไหมนะพี่ๆอยากได้ซิงค์ล้างจาน100 กว่าบาทเท่านั้นขอแค่อย่างเดียวแล้วพี่ๆจะพอแล้วสำหรับวันนี้สุดท้ายนี้ส่งท้ายคลิปด้วยการชวนน้องแคทเธอรีนมาปิดคลิปด้วยกันนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาดูนะหวังว่าการตัดต่อใหม่ในคราวนี้จะถูกใจทุกคนนะคะอย่าลืมติดตามกันต่อนะคะว่าเคเดนหลังจากที่ย้ายเข้ามาอยู่คอนโดคนเดียวแล้วเนี่ยจะทำอะไรต่อไปแล้วเราจะจีบน้องแคทเธอรีนสำเร็จไหมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ